ายเนาะครับบ่ได้มาบ่ได้ไปกล้องเนี่ยนี่ตะเวนนั้นน้ำความวัดความสะอาดล่างเที่ยวบ้านย้ายนี่น้ำท่วมนี่วันนั้นผมมีกล้องมาเนี่ยก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้บ่ได้นั่นไว้นี่คือหล่องร้อยของมีปลอดสารพิษ100%ปลอดสารพิษ100%ครับผมขอให้คุณยายคนละนะคนเรียบร้อยแล้วคนเรียบร้อยแล้วล่ะคนเรียบร้อยโอเคครับ